สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการปั้นโมเดลจากภาพ reference นะครับซึ่งผมจะเริ่มต้นนะครับแนะนำวิธีการหาภาพ reference จากเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยการยกตัวอย่างวิธีการปั้นนะครับพาร์ทบางส่วนของงานตัวนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนที่ผมจะสอนวิธีการหาภาพ reference จากเว็บไซต์ต่างๆนะครับอันเนี้ยเป็นโปรแกรมที่ผมแนะนำให้ซื้อเก็บไว้ใช้กันนะครับชื่อโปรแกรมว่า PLRef นะครับเราสามารถไปซื้อผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดมาลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับความพิเศษของโปรแกรม PLRef ก็คือการที่เราสามารถนำภาพต่างๆนะครับมาวางไว้เป็นคล้ายๆเป็นไวท์บอร์ดของเราเองนะครับแล้วเราก็สามารถทำการปรับขนาดของภาพให้มันใหญ่เล็กหรือว่าเราสามารถ Import ลงมาทีเดียวเนี่ยมันก็จะเรียงให้เป็นไปตามนี้นะครับทำไมผมถึงแนะนำโปรแกรม PLRef เพราะว่าเวลาเราเปิดภาพ reference ดูเนี่ยเราควรนะครับไม่ควรที่จะมาเปิดทีละภาพแล้วก็ย้อนไปย้อนมาเพราะว่ามันจะมองไม่เห็นภาพรวมนะครับเวลาผมสมมุติผมโมเดลชิ้นส่วนตรงนี้นะครับถ้าผมเปิดทีละภาพเนี่ยแล้วก็ผมก็ทำการปั้นไปด้วยนะครับบางทีเนี่ยผมจะไม่เห็นรายละเอียดด้านข้างรายละเอียดด้านข้างจะอยู่ตรงนี้นะครับอย่างนี้นะครับผมสามารถซูมเข้าไปดูได้แล้วก็ผมสามารถย้ายนะครับภาพมาวางไว้ข้างๆกันนะครับเวลาเราปั้นเนี่ยเราจะเห็นดีเทลได้ชัดแล้วก็จะใช้เวลาน้อยกว่านะครับที่เราจะเลื่อนไปทีละภาพนะครับ สำหรับการหาภาพ reference จากเว็บไซต์นะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะปั้นอะไรนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเป็นพวกปืนนะครับสมัยใหม่นะครับเราก็ควรที่จะเข้าไปหาทางเว็บไซต์ของผู้ผลิตนะครับซึ่งเว็บไซต์ของผู้ผลิตเนี่ยมันก็จะมีภาพในมุมต่างๆนะครับให้เราสามารถเซฟไปใช้งานได้แล้วก็จะมีนะครับ dimension นะครับเพื่อให้เรา ใช้เป็นค่าอ้างอิงนะครับเผื่อว่าใครนะครับอยากจะปั้นให้ได้สัดส่วนที่เที่ยงตรงนะครับส่วนงานตัวนี้นะครับที่ผมปั้นขึ้นมานะครับเป็นตัวอย่างมันจะเป็นกระป๋องใส่หน้ากากนะครับหน้ากากกันแก๊สนะครับสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับฉะนั้นผมไม่สามารถนะครับเข้าไปหาตาม Google ปกติได้แต่มันจะมีเว็บไซต์นะครับอย่างเช่นเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ F FJM 44นะครับตัวนี้จะเป็นเว็บไซต์นะครับประมูลนะครับพวกของหายากนะครับจากสงครามโลกนะครับอย่างเช่นตัวแก๊สมาร์กคานิสเตอร์นะครับหรือว่ากระป๋องเก็บหน้ากากกันแก๊สนะครับผมก็สามารถค้นหาเข้าไปได้แล้วก็ลองเสิร์ชดูนะครับ เราก็จะได้ภาพนะครับ reference มากมายนะครับที่เกี่ยวกับกระป๋องตัวนี้นะครับมีทั้งกระป๋องทรงสูงแล้วก็กระป๋องทรงเตี้ยนะครับแล้วก็มีในส่วนอื่นอย่างเช่นพวกพาร์ทพวกนี้นะครับบางทีมีให้ประมูลแยกนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับเพื่อนำมาเป็นภาพ reference แล้วถ้าใครอยากจะได้เป็นของนะครับภาพ reference ที่อยากปั้นเราลองไปหาในเว็บไซต์ประมูลดูมันจะมีนะครับภาพที่คนถ่ายเนี่ยซึ่งผมคิดว่านะครับมันมีความละเอียดสูงแล้วก็เราสามารถเห็นรายละเอียดได้ดีนะครับกว่าที่เราพิมพ์ไปหาใน Google นะครับเวลาเราหาใน Google เนี่ยบางทีภาพพวกเนี้ยมันก็จะไม่ขึ้นมานะครับเพราะว่ามันจะไม่ถูกรวมอยู่ในฐานข้อมูลนะครับลองนำไปค้นหากันดูนะครับ เมื่อเราเก็บภาพ reference จนพอใจแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเวลาเราจะปั้นนะครับจากภาพ reference เราควรมีภาพนะครับหน้าตรงนะครับที่นะครับมีอาการ distort น้อยที่สุดนะครับผมก็จะเพิ่มภาพ reference เข้ามานะครับ
เป็นภาพนี้นะครับในบางทีเนี่ยเราอาจจะหาภาพหน้าตรงนะครับไม่ได้เราก็พยายามหาให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับและอันดับต่อมาสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่หลายคนนะครับมองข้ามไปนะครับในงานนี้เนี่ยจะมีความง่ายเนื่องจากมันเป็นทรงกระบอกนะครับโอเคเวลาเราเอาภาพ reference เข้ามาแล้วนะครับเราพยายามจัดเรียงนะครับให้จุดตัดนะครับมันอยู่ตรงกลางนะครับเราวางตรงนี้ไว้คร่าวๆก่อนเสร็จแล้วอันนี้เป็นทรงกระบอกเราก็เอาทรงกระบอกขึ้นมา1ตัวนะครับแล้วเราก็ทำการนะครับปรับตำแหน่งใหม่นะครับโอเคแล้วเราก็สเกลนะครับตัวทรงกระบอกไปด้วยนะครับอันเนี้ยเราก็จะได้เป็นreference ตำแหน่งนะครับเวลาเราปั้นนะครับสัดส่วนนะครับมันก็จะเกิดอาการเพี้ยนน้อยที่สุดแล้วก็เวลาเราใช้คำสั่งนะครับ Simultaneous เนี่ยมันก็จะมีความง่ายขึ้นนะครับอันนี้ให้จำเอาไว้นะครับเวลาเอาภาพ reference เข้ามาในโปรแกรม Blender ต้องทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ปัญหาส่วนใหญ่ที่เรามักจะเจอนะครับเวลาเราปั้นนะครับจากภาพ reference นะครับมันจะไม่มีองศานะครับที่เราสามารถนำมาปั้นได้นะครับฉะนั้นนะครับเราก็ต้องนะครับใช้การอ้างอิงนะครับขนาดนะครับโดยนะครับอย่างเช่นผมจะนะครับอย่างตัวนี้นะครับ ชิ้นส่วนตัวนี้ก็คืออันนี้เป็นตัวล็อกนะครับแล้วก็จะมีด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับถ้าเราดูจากภาพ reference นะครับมันจะกะขนาดยากฉะนั้นนะครับเรารู้ว่านะครับตัวสายนะครับมีขนาดเท่ากันนะครับเราก็ใช้นะครับสายนะครับเป็นนะครับจุดอ้างอิงอย่างเช่นเนี่ยสายนะครับขนาดเท่ากันนะครับพอเราได้ค่าอ้างอิงแล้ว เราก็ค่อยมานะครับปั้นในส่วนของหัวต่อตัวนี้นะครับอันนี้ผมจะปั้นตัวล็อกก่อนนะครับอันดับแรกแล้วก็ผมจะมาปั้นตัวนี้ในส่วนของตัวล็อกนะครับแล้วก็กะเอาเลยนะครับว่าสายนะครับตัวสายผ้าเนี่ยมันอยู่มีความกว้างขนาดไหนแล้วตัวล็อกควรจะมีอ่า ขนาดไหนอย่างเช่นเนี่ยสายนะครับมันชิดนะครับกับช่องตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติเราปั้นขึ้นมาแล้วนะครับเราช่องตัวนี้มันกว้างขึ้นกว้างกว่าเราก็สเกลลงมาอย่างนี้นะครับเราก็จะได้สัดส่วนที่ถูกต้องแล้วก็ใกล้เคียงนะครับส่วนอื่นก็เหมือนกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมหาภาพนะครับหน้าตรงที่จะมาเป็น reference ไม่ได้นะครับผมก็ต้องกะดูเราดูว่าส่วนขอบเนี่ยมันกว้างอยู่เพียงแค่ตัวนี้ตัวฝาตัวนี้นะครับเราก็ใช้นะครับวงกลมด้านในของตัวฝานี้ตัวนี้เป็น reference ให้เรากะขนาดของตัวกล่องอันนี้นะครับในส่วนของความหนาเนี่ยก็ไม่ยากนะครับเราก็ดูเอานะครับให้ได้ใกล้เคียงกันนะครับเวลาเรามีจุดยึดแล้วนะครับเวลาเราปั้นนะครับในส่วนอื่นๆเนี่ยเราแทบไม่จำเป็นต้องมาทาบกับภาพ reference เลยนะครับเราแค่ดูอย่างเงี้ยดูอย่างนี้ตามนี้นะครับแล้วเราก็ปั้นมันขึ้นมานะครับอย่างเช่นหูด้านข้างก็เหมือนกันนะครับหูด้านข้างเราดูว่านะครับส่วนนะครับตรงนี้เนี่ยมันควรจะอยู่ประมาณไหนเราก็วางให้ได้ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็มาบรรจบกับด้านข้างเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยไม่มีนะครับว่าช่องตรงกลางเนี่ยอยู่ประมาณนี้ตรงนี้ผมก็กะเอาให้ได้มันกว้างขนาดนี้นะครับให้เรายึดนะครับสัดส่วนจากภาพ reference เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเวลาเราปั้นงาน 3D ทุกงานนะครับถ้าสัดส่วนถูกต้องนะครับถึงเราปั้นออกมาเนี่ยไม่เหมือนนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าดูดีๆแล้วเนี่ย
มันก็ไม่ได้เหมือนเป๊ะ 100% นะครับผมแค่พยายามนะครับให้มันคล้ายกันเฉยๆนะครับแต่เวลาถ้าเราดูผิวเผินนะครับผมซูมมันออกมาอย่างนี้เนี่ยดูผิวเผินเนี่ยแล้วลองมาเทียบกันเนี่ยก็จะรู้ได้ทันทีว่าสัดส่วนเนี่ยมันได้นะครับอันนี้จำเอาไว้นะครับ หลักสำคัญนะครับเวลาเราทำงานกับนะครับ Curve Surface หรือว่าพื้นผิวที่มีความโค้งนะครับในงานประเภท Hard Surface นะครับจำเอาไว้นะครับเรื่องนะครับ Shading นะครับมีความสำคัญมากที่สุดนะครับอย่างเช่นนะครับตัวนี้เราจะเห็นได้ว่านะครับผมมีการทำให้มันเป็นซอร่องนะครับให้มันยุบตัวลงไปนะครับให้มันเหมือนกับนะครับภาพ reference ฉะนั้นตัว topology นะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยมันมี pole edge pole อยู่นะครับเราทราบกันดีว่า edge pole เนี่ยถ้ามันถูก subdivide ไปแล้วเนี่ยในบางครั้งเนี่ยมันจะเกิดอาการ pinching ได้ง่ายกว่าที่มันเป็นนะครับปกติคือเป็นควอร์สอย่างนี้เนี่ยมันจะมีแค่เอจ4เส้นเนี่ยมาตัดกันตรงกลางนะครับแต่อันนี้จะมีนะครับอยู่ถึง6นะครับฉะนั้นนะครับเราเวลาเราเช็คนะครับง่ายๆเราก็เปลี่ยนนะครับมาที่ MATCAP เราดูนะครับดูคร่าวๆว่าไอตัว Edge Pole เนี่ยมันทำให้เกิดอาการ pinching หรือว่าเกิด shading นะครับที่ไม่พึงประสงค์ไหมนะครับถ้าเป็นในงานนี้เนี่ยเราดูผิวเผินนะครับไม่มีนะครับเวลาเราลง texture ลงไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ในบางกรณีนะครับงานบางตัวเนี่ยถ้ามันเกิดtopology ที่ไม่ดีนะครับจะเกิดอาการ pinching แล้วก็เกิดนะครับการ deform นะครับที่ทำให้นะครับมันมีปัญหาต่างๆตามมาได้นะครับผมเคยสอนไปแล้ววิธีการแก้ไขนะครับ shading นะครับในงาน hard surface เราสามารถใช้ data transfer ได้หรือว่าใช้เทคนิค shrink wrap ได้นะครับอันเนี้ยลองย้อนกลับไปดูวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับถ้าใครยังไม่รู้จัก2เทคนิคนี้นะครับให้ไปศึกษาแล้วก็ลองทำตามกันดูนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเป็นเทคนิคที่ใช้กันแพร่หลายนะครับเวลาเราเจอปัญหาเรื่องของนะครับ curve surface ที่มีการ deform ที่ไม่เนียนนะครับลองไปดูกันได้นะครับ เมื่อเราทำงานกับ Curve Surface นะครับปัญหาที่มือใหม่มักจะเจอนะครับก็คือการนะครับนำพาร์ทผมยกตัวอย่างก็คือตัวหูตัวนี้นะครับให้มันแนบชิดไปกับทรงกระบอกนะครับวิธีการง่ายๆนะครับเราจะใช้นะครับการทำ modifier กับ lactite นะครับผมยกตัวอย่างขึ้นมานะครับนำ cross sphere ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับแล้วก็ผมจะเอาเพลนขึ้นมานะครับมาวางไว้นะครับด้านหน้านะครับแล้วก็จะใช้ Hard Op นะครับในการตัดนะครับแล้วก็ extrude มันออกมาเวลาเราอยากจะให้ชิ้นงานตัวนี้เนี่ยแนบไปกับcross sphere นะครับง่ายๆก็คือนะครับการเพิ่มนะครับlactite นะครับเข้ามานะครับในซีนนะครับแต่ถ้าใครอยากให้มันง่ายกว่านั้นเนี่ยให้ซื้อ Hard Op มาลงนะครับผมก็เข้ามาที่เมนู Hard Ops แล้วก็เพิ่ม Modifier Lactite มันก็จะคลุมนะครับตัว Object ให้อัตโนมัตินะครับแล้วเราก็มาปรับนะครับแล้วก็ย้ายนะครับตำแหน่งนะครับให้มันมาอยู่นะครับด้านนะครับที่เราจะแนบไปกับพื้นผิวนะครับจากนั้นนะครับตัว2ตัวนี้เนี่ยมันทำการใส่ modifier ให้เรียบร้อยแล้ว
มันก็จะลิงก์กันนะครับมาที่ตัว lattice นะครับแล้วก็มาที่ deform นะครับ shrink wrap นะครับเลือกนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือการทำให้ชิ้นงานหนึ่งนะครับแนบไปกับพื้นผิวแบบง่ายๆอันนี้คือการทำมือเองนะครับแต่ว่านอกเหนือจากนั้นนะครับเราสามารถใช้นะครับ add on นะครับอย่างเช่นเนี่ยครับ conform object นะครับเดี๋ยวผมลบไปก่อนนะครับ set อันนี้ก็เป็น add on อีกตัวหนึ่งนะครับconform เข้าไปนะครับกดครั้งเดียวนะครับมันก็ conform ให้เลยนะครับเราก็จะมีนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือเป็นกริดคล้ายๆกับ lactise นั่นแหละครับอันนี้ก็คือวิธีง่ายก็คือเราใช้ add on มาช่วยประหยัดเวลานะครับอีกทางนะครับมันจะมีออปชันอื่นๆให้เราได้ปรับเพิ่มเติมด้วยนะครับ เมื่อเราทราบนะครับเทคนิคที่ผมสอนไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดแล้วนะครับผมจะนะครับยกตัวอย่างวิธีการปั้นนะครับงานตัวนี้นะครับในบางจุดเท่านั้นนะครับผมจะไม่ได้สอนทั้งหมดนะครับอย่างเช่นนะครับตัวนะครับผิวซอร่องตัวนี้นะครับเราก็เอาทรงกระบอกขึ้นมา1อันนะครับแล้วก็ปรับค่า vertice นะครับเราก็ดูว่านะครับเซกเมนต์นะครับของตัวซอร่องตัวนี้เนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่นะครับถ้านับได้ยิ่งดีแต่อันนี้เนี่ยผมจะลองกะคร่าวๆดูนะครับใส่ค่า vertice ไป36นะครับแล้วก็สเกลนะครับมันขึ้นมานะครับปรับโหมดนะครับ viewport shading นะครับเป็น wireframe ก็ได้นะครับเราจะได้เห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราเพิ่ม loop cut นะครับเวลาเราเพิ่ม loop cut นะครับจำนวนนะครับของเส้น loop cut ต้อง matching นะครับตัวเนี้ยก็คือความสูงนะครับพยายามให้มัน matching ได้เท่าๆกันนะครับแล้วเราก็เลือกนะครับจุดนี้นะครับทำการนะครับ insert เข้ามานะครับถ้าเวลาเรา insert นะครับแล้วมันไม่ได้นะครับระยะห่างเท่ากันนะครับเราอย่าลืม apply scale ก่อนทุกครั้งนะครับอันนี้เป็นนะครับพื้นฐานที่ทุกคนต้องจำเอาไว้นะครับโอเคเมื่อได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็ทำการนะครับ alternate E นะครับ extrude face along normals นะครับให้มันเข้าไปข้างในประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยน viewport shading นะครับทำการลบเฟสนะครับออกไปเพราะว่านะครับเราจะทำการ copy นะครับตัวนี้นะครับ copy ให้มันออกมาเป็นวงกลมถ้าปกตินะครับถ้าใครที่ไม่มี add on hard ops นะครับก็สามารถนะครับปรับนะครับ pivot point นะครับมาที่ 3D cursor มันจะอยู่ตรงกลางอยู่แล้วเรากด Shift D นะครับแล้วก็นะครับหมุนตาม 3D cursor นะครับกด Control ค้างไว้นะครับปกติเนี่ยองศาเนี่ยมันจะ snap กันนะครับอย่างนี้ที่10องศานะครับแล้วเราก็กดนะครับทำเหมือนเดิม Shift D นะครับแล้วก็ R นะครับ Z นะครับอย่างนี้ไปเรื่อยๆอันเนี้ยมันจะช้านะครับแต่ถ้าผมมี Add on Hard Ops ผมก็สามารถนะครับใช้แบบนี้ได้เลยอันดับแรกผมต้องแยกชิ้นส่วนออกมาก่อน
โอเคแยกเสร็จแล้วนะครับผมก็แค่ใช้นะครับคำสั่งนะครับ radial array นะครับของ hardop แค่นี้นะครับแล้วก็เพิ่มนะครับจำนวนให้ได้ที่36นะครับอ่ะเราก็จะได้งานที่copy ออกมาอยู่ในรัศมีวงกลมเรียบร้อยแล้วก็ทำการ apply modifier ลงไปแล้วก็รวมงานเข้าด้วยกันนะครับผมจะใช้นะครับคำสั่ง clean up นะครับแล้วเราก็ลองนะครับเพิ่มนะครับ modifier sub d modifier เข้าไปอันนี้เราก็จะได้แล้วเป็นตัวสอรองเราไม่ต้องเพิ่มนะครับ support edge อะไรเลยนะครับเพราะว่าตัวภาพ reference เนี่ยตัวขอบเนี่ยมันจะมีความซอฟนะครับยกเว้นว่านะครับขอบมันมีความคมเราถึงสมมุติขอบมีความคมเนี่ยเราสามารถเพิ่ม support edge เข้าไปได้นะครับแบบตามนี้นะครับต่อมานะครับงานตัวนี้นะครับมันจะมีความหนานะครับแต่ว่าถ้าเรานะครับปล่อยนะครับให้ตัวชิ้นงานเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับหมายความว่ามันจะไม่มีความหนาเกิดขึ้นนะครับวิธีการเพิ่มความหนานะครับผมปิดนะครับลบไปก่อน sub d modifier เราสามารถใช้นะครับ solidify modifier ได้นะครับแต่นะครับให้เรามาดูการตั้งค่านะครับสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือนะครับเรามาดูนะครับผมจะเพิ่มนะครับความหนาขึ้นมาเราควรต้องติ๊กนะครับ event thickness เอาไว้เสมอนะครับแล้วเราก็ควรต้องดูนะครับว่ามันมีการ overlap อะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ เพราะเวลาเรานะครับใช้solidify modifier เนี่ยมันจะมีการ extrude มันเป็นคำสั่งเดียวกับนะครับวิธีเราใช้เนี่ย alternate e เลยเหมือนกันเลยนะครับมันจะคล้ายกันแต่ alternate e เนี่ย extrude face along normal นะครับมันจะเป็นแบบ destructive นะครับ workflow นะครับหมายความว่ามันสามารถกลับไปแก้ไขค่าไม่ได้นะครับ เราก็มีให้ติ๊ก offset event เหมือนกันนะครับให้เลือกใช้ได้ตามสะดวกนะครับแต่เราเช็คนะครับเช็คว่ามันมีนะครับการ overlap ไหมนะครับผม solidify เข้าไปใช้ค่าเดียวกันแล้วก็เพิ่มได้นะครับตัวนะครับ sub d modifier นะครับเสร็จแล้วนะครับถ้าอยากทำงานแบบ non destructive นะครับตัวนี้นะครับ mark sharp เอาไว้นะครับ ขอบตัวนี้เนี่ยจะไม่ถูกนะครับอ่าสมูทเข้าไปหรือว่าขอบหมดนะครับอันนี้ก็จะมันตัวโปรแกรมจะได้รู้ว่าตัวขอบตัวนี้เนี่ยมันจะมีความคมแบบนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับตัวอย่างง่ายๆนะครับเวลาในการเพิ่มความหนานะครับจะมี2วิธีนี้นะครับ ตัวอย่างถัดมาที่ผมจะสาธิตก็คือนะครับตัวแกนเปิดปิดฝากระป๋องนะครับเราก็นะครับสามารถกะคร่าวๆได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องให้มันเหมือนแบบ100%นะครับผมจะนะครับเริ่มจากการเพิ่มนะครับอาจจะเป็นsingle point polycurve ตัวนี้เนี่ยมันจะมีเป็นออปชันสำหรับคนที่ใช้ curve machine นะครับเป็น add on นะครับแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยเราสามารถเป็นเพลงขึ้นมาก็ได้นะครับเข้ามาใน edit mode กด M merge add center นะครับโอเคแล้วเราก็ลองเรียงดูนะครับให้มันได้เป็นแกนตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ
ผมสมมุติว่าขนาดมันประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราก็เลือกนะครับ vertices ทั้งหมดนะครับ กด Ctrl Shift B นะครับในการ bevel นะครับเมื่อ bevel เสร็จแล้วนะครับคลิกขวานะครับ convert to curve นะครับแล้วก็ทำการนะครับมาที่แถบ geometry แล้วก็เพิ่มนะครับความหนานะครับในวงกลมผมกะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน 0.04 โอเคเปิด wireframe mode นะครับจะได้เห็นนะครับส่วน resolution เนี่ยจะปรับหรือไม่ปรับก็ได้แต่ว่าเราจะใช้เป็น sub-d modifier อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องปรับอะไรนะครับเมื่อเราได้นะครับเป็นไกด์ไลน์คร่าวๆแล้วนะครับเราก็จะมานะครับโมเดลตัวนะครับตัวล็อกตัวนี้นะครับที่มันถูกเชื่อมติดกับตัวกระป๋องนะครับก่อนอื่นเราต้อง convert กลับไปเป็น mesh นะครับแล้วเราก็นะครับ geometry มาด้วยนะครับแล้วก็เรียงมันใหม่นะครับโอเคที่ผมเพิ่มนะครับลูปคัทไว้ตรงนี้เพราะว่าผมจะนะครับทำให้มันนะครับเป็นตัวแกนตัวนี้นะครับโอเคเมื่อเราได้อันนี้เรียบร้อยนะครับเราก็แค่ทำการ Copy นะครับเพื่อที่จะทำเป็นช่องนะครับขึ้นมากด B selection นะครับเราก็จะได้เป็นชิ้นงานใหม่ขึ้นมานะครับอาจจะเห็นถ้าเรามองดูภาพ reference นะครับตัวนะครับแกนกับตัวยึดตัวนี้เนี่ยมันจะมีช่องว่างที่เล็กมากนะครับหรือว่ามันเกือบจะแนบชิดกันนะครับฉะนั้นนะครับเวลาเราจะปั้นนะครับปิดภาพ reference ไปก่อนผมลบนี้ออกไปนะครับแล้วก็จะทำการ extrude มันลงมานะครับแล้วก็จัดวางนะครับให้มันอยู่ใกล้เคียงกันนะครับเราสามารถขยายขนาดขึ้นมาได้นะครับที่สำคัญอย่าลืมนะครับจากภาพ reference เนี่ยเราพยายามดูว่าตัวรูปทรงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเราปรับจากตัว low poly ไปก่อนนะครับสมมุติว่าผมพอใจกับอันนี้แล้วนะครับผมก็ทำการ extrude นะครับ alternate E ก็ได้นะครับออกมานะครับแล้วก็ offset event นะครับเพื่อให้ขอบมันเท่ากันนะครับอย่าลืมวิธีการนี้เนี่ยมันจะดีกว่าดีกว่าตรงที่ถ้าเราโมเดลชิ้นงานนี้ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็มาตรงนี้ที่หลังเนี่ยเราจะกะขนาดได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเมื่อเราได้เสร็จแล้วก็
เพิ่มลูปคัทเข้าไปแล้วก็เพิ่มนะครับ support age นะครับแล้วก็ลองดูนะครับใส่ sub demodifier เข้าไปนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับใส่ sub demodifier เข้าไปเราก็ดูว่านะครับตัวนี้มันมีการ overlap นะครับเราก็อาจจะทำการปรับตำแหน่งมันสักหน่อยนะครับเพื่อให้มันสวยขึ้นนะครับเมื่อเราได้งานตัวนี้เนี่ยเราอย่าลืมเซตนะครับให้มันอยู่มาที่ geometry นะครับโอเคแล้วเราก็ใช้นะครับคำสั่งนะครับ mirror นะครับเพื่อที่จะ copy นะครับให้งานมันขึ้นไปข้างบนแล้วก็เพิ่มนะครับ mirror modifier แล้วก็ mirror object ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นแกนนะครับเราก็ลองดูโอเคเราก็จะได้อ่ะเราก็มาเทียบดูแต่อย่าลืมนะครับเราต้องมีตัวอ้างอิงขนาดนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยผมปั้นให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันมีหลักการง่ายๆยังไงนะครับแต่อย่าลืมนะครับพยายามอ้างอิงจากขนาดอย่างเช่นขนาดตัวนี้เนี่ยความสูงมันก็ควรขึ้นไปอีกนี่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับความกว้างก็อาจจะกว้างได้อีกนะครับเพื่อให้เป็นจุดยึดนะครับเวลาเราจะไปปั้นในส่วนอื่นเนี่ยมันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะได้ความรู้กันไปบ้างแล้วนะครับยังไงลองใช้เทคนิคจากวิดีโอนี้เนี่ยไปปรับใช้กับงานปั้นจากภาพ reference กันดูนะครับไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ